กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการยืนยันไม่ได้นิ่งนอนใจในการพัฒนานะคะของการศึกษาไทยคือการประชุมวุฒิสภาเมื่อวันที่31มกราคม65ที่ผ่านมานะคะในการพิจารณาว่ากระทู้ถามว่านายออนกาดกระโทกสมาชิกวุฒิสภาตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการถึงการกำหนดนโยบายคือการวางแผนช่วยเหลือสถานศึกษาขนาดเล็กที่มีอยู่กว่า 16,000 โรงเรียนนะคะคือยังขาดแคลนครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านคุณหญิงกัลยาโสพลพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านก็ได้ชี้แจงว่าการกำหนดอัตราครูและโรงเรียนของกระทรวงศึกษาธิการจะต้องผ่านกฎเกณฑ์นะคะของคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือกคส.นะคะโดยในปี 2563 ได้มีการปรับเปลี่ยนจำนวนครูนักเรียนของแต่ละโรงเรียนเพิ่มขึ้นจากเดิมซึ่งข้อมูลของโรงเรียนเหล่านี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐก็จะรวบรวมข้อมูลทุกปีทั้งนี้กระทรวงศึกษาธิการมุ่งเน้นที่จะพัฒนาเด็กให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะก็คือมีด้านการวิเคราะห์จิตใจค่านิยมการทำงานด้วยมือและมีสุขภาพดีนะคะอย่างไรก็ตามโรงเรียนขนาดเล็กที่มีอยู่กว่า 16,000 โรงเรียนทางธนาคารโลกและก็สพฐร่วมกันศึกษาเรื่องนี้นะคะและกำหนดอัตรากำลังให้สอดคล้องกับการบริหารและการสอนนักเรียนโดยยืนยันว่ากระทรวงศึกษาธิการไม่ได้นิ่งนอนใจเลยและจะปฏิบัติให้เร็วที่สุดเมื่อทราบปัญหาต่างๆเพื่อให้การศึกษาไทยเหมาะกับช่วงวัยส่วนนโยบายการครอบนะคะรวมสถานศึกษาขนาดเล็กของกระทรวงศึกษาธิการนั้นกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้ดำเนินการอย่างที่เป็นข่าวเลยนะคะโดยที่ผ่านมา2 ปีได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กความสมัครใจแล้วก็ยืนยันจะไม่ดำเนินการควบรวมจนกว่าจะมีการสมัครใจทั้งชุมชนและโรงเรียนนั่นเองซึ่งจะดำเนินการค่อยๆเป็นค่อยไปทางนี้ก็ไม่ใช่การยุบยืนหรือยกเลิกนะคะแต่เป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนั่นเองในตำบลหรืออำเภอนั้นๆสำหรับโรงเรียนบนเกาะหรือภูเขานะคะที่ไม่สามารถควบรวมกับโรงเรียนอื่นได้เนื่องจากระยะทางมันไกลนะคะและการเดินทางก็ไม่สะดวกด้วยการกระทรวงศึกษาธิการก็ดูแลและก็พัฒนาคุณภาพทางการศึกษาและคุณภาพชีวิตของนักเรียนต่อไปนะคะพักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการค่ะ